สวัสดีครับกลับมาพบกับอังเคิลแก๊กลุงกากนักสำรวจอีกครั้งหนึ่งวันนี้ลุงกลับมาพร้อมกับคลิปแนะนำตัวละครอีกตัวหนึ่งที่มีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนแล้วก็หลายคนเนี่ยท้อใจในการเล่นนะครับถึงกับไปเล่นตัวอื่นแทนเลยทีเดียวเชียวคือความซับซ้อนของกลไกเจ้าตัวนี้จะคล้ายๆกับลูเน่แต่ลูเน่เนี่ยซับซ้อนเรื่องธาตุนะครับตัวละครตัวเนี้ย CL จะซับซ้อนเรื่องของการเก็บสแต็กแล้วก็การใช้ไพ่ครับมันก็ไม่แปลกเพราะลุงเองตอนแรกก็งงเหมือนกันงงอีกแล้วงงอีกแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ไปนั่งศึกษาเรียนรู้ก็เข้าใจกลไกเขาแล้วนะครับก่อนจะไปรับชมครับฝากกดปักตะไคร้ให้ลุงเล็กน้อยเป็นกำลังใจกันถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูสกิลของ CL กันได้ณบัดนี้เลยครับผม CL เป็นตัวละครที่เราสามารถเล่นได้2บทบาทนะครับคือเราจะเอา CL มาเป็นตัวทำดาเมจก็ได้ DPS สูงด้วยนะครับเพราะว่า CL มีสกิลส่วนตัวที่ทำให้ดาเมจสูงในขณะเดียวกันก็สามารถเอาไปเล่นเป็นซับก็ได้เพราะว่า CL เองก็มีสกิลในการฮีลแล้วฮีลแรงด้วยฮีลหมู่ก็ได้มันขึ้นอยู่กับสแต็กถ้าสแต็กเยอะเล่นโจมตีก็แรงเล่นฮีลก็ฮีลแรงและไอสกิลที่ว่าเนี่ยหรือทักษะส่วนตัวของเซลที่ว่าเนี่ยมันมีชื่อว่าฟอร์เทลครับฟอร์เทลแปลตรงตัวคือการทำนายหรือคำทำนายจริงๆแล้วมันคือการเล่นไพ่ยิ่งสแต็กไพ่เยอะดาเมจก็ยิ่งเยอะยิ่งสแต็กไพ่เยอะฮิลก็ยิ่งแรงเข้าใจง่ายๆอย่างนี้ก่อนเวลาเราแจกไพ่ศัตรูไปปุ๊บให้เราสังเกตจำนวนสแต็กของไพ่เนี่ยที่ศัตรูได้รับตรงใต้หลอดเลือดของศัตรูมันจะมีรูปสี่เหลี่ยมอยู่นะครับแล้วก็มีเลขเขียนอยู่ข้างในนั่นแหละคือจำนวนสแต็กไพ่ที่ศัตรูตัวนั้นมีอยู่หรือดูที่ตัวศัตรูก็ได้นะตัวศัตรูมันก็จะมีรูปไพ่เหมือนกันนั่นแหละแล้วโดยปกติเนี่ยให้เข้าใจก่อนว่าในสถานการณ์ปกติสแต็กของไพ่ที่มีบนหัวศัตรูแต่ละตัวมันจะมีสูงสุดได้แค่10ใบเกินกว่านั้นไม่ได้นะครับแล้วพอเวลาเราใช้สกิลที่ใช้สำหรับล้างไพ่มันก็จะล้างไพ่ทิ้งทั้งหมดมันจะไม่หักทีละใบนะมันจะล้างทิ้งทั้งหมดพอมันล้างทิ้งทั้งหมดเนี่ยยิ่งตัวเลขมันเยอะดาเมจก็ยิ่งแรงนี่เข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับพอเวลาเราเคลียร์ล้างไพ่ทิ้งปุ๊บแล้วเราค่อยใช้สกิลแจกไพ่ไปใหม่ให้เข้าใจง่ายกว่านั้นเอาบ้านๆเวลาเราเล่นไพ่เนี่ยมันต้องมีเจ้ามือใช่ไหมกับคนที่มาเล่นไพ่ถูกปะลุงไม่รู้แหละว่าเขาเรียกลูกมือหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่ามีตัวเราแจกไพ่แล้วก็มีผู้เล่นที่เล่นกับเราให้นึกว่าศัตรูเป็นผู้เล่นเราแล้วตัวเราเป็นเจ้ามือนะครับในการแจกไพ่เพราะนั้นเท่ากับว่ามันจะมีไพ่ของทั้งสองฝั่งเดี๋ยวลุงพูดถึงฝั่งแรกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยพูดถึงไพ่ฝั่งเราเวลาเราจะแจกไพ่ให้เราดูอย่างนี้ครับที่สกิลของ CL ตรงนี้เราเข้าไปดูนะครับถ้าดูจากตารางสกิลเนี่ยสัญลักษณ์ของการแจกไพ่ให้เข้าใจง่ายเลยมันจะมี2อย่างเวลาเราแจกไพ่ครับดูตรงนี้สกิลไหนก็ตามที่มีรูปพระอาทิตย์จะถือว่าเป็นการแจกไพ่เป็นการแจกไพ่ให้กับศัตรูเกือบทั้งหมดในสกิลถ้าเป็นรูปพระอาทิตย์คือแจกไพ่ไปแหละเพิ่มจำนวนสแต็กไพ่ไปเรื่อยๆนะครับให้กับศัตรูแต่ถ้าเราต้องการที่จะล้างไพ่สกิลมันจะเป็นรูปพระจันทร์แบบนี้นี่ครับเป็นสีน้ำเงินเป็นรูปพระจันทร์เซลล์แบบนี้อันนี้คือการล้างไพ่ทิ้งไปเลยเพราะนั้นเข้าใจแล้วใช่ไหมแจกไพ่ใช้พระอาทิตย์ล้างไพ่ใช้พระจันทร์ง่ายเลยแค่นี้เลยเวลาเราโจมตีศัตรูเนี่ยไม่ใช่ว่าการโจมตีด้วยพระอาทิตย์ไอ้ที่มันเป็นรูปพระอาทิตย์มันจะไม่ทำดาเมจมันทำครับแต่มันจะเพิ่มสแต็กไพ่ก็คือเป็นการแจกไพ่ไปให้ถือด้วยแต่เราโจมตีด้วยพระจันทร์ปุ๊บมันจะแรงเพราะอะไรเพราะว่ามันจะเป็นการโจมตีเสร็จปุ๊บมันจะตามด้วยการใช้สแต็กที่อยู่บนหัวที่ตอนเราแจกพระอาทิตย์ไปแหละพระจันทร์เนี่ยจะเป็นตัวใช้สแต็กเข้าใจง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับหวังว่าจะไม่งงนะหวังว่าจะไม่งงทีเนี้ยอันเนี้ยเป็นเรื่องของการแจกไพ่ของฝั่งศัตรูทีนี้แล้วตัวเราก็ต้องถือไพ่เหมือนกันถูกไหมที่หน้าจอเกมขวามือเนี่ยมันจะมีไพ่ใหญ่ๆอยู่2ใบมันจะมีไพ่เป็นรูปพระอาทิตย์ใบใหญ่ใบนึงใช่ไหมแล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นรูปพระจันทร์ใช่ไหมอันนั้นแหละคือไพ่เราเพราะนั้นเท่ากับว่าเวลาเราแจกไพ่ให้ศัตรูนะครับด้วยการใช้ไพ่พระอาทิตย์ตัวเราเองจะทำการชาร์จไพ่พระอาทิตย์เราด้วยเพราะนั้นรูปไพ่พระอาทิตย์ที่อยู่กับเราเนี่ยมันจะจากเลข0มันจะขึ้นเป็นเลข1ในขณะเดียวกันถ้าเราใช้สกิลที่เป็นรูปพระจันทร์ไพ่พระจันทร์เราก็จะขึ้นเลข1เหมือนกันทุกการใช้มันก็จะขึ้นเลข1เห็นไหมแต่มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องใช้พร้อมๆกันนะครับให้ได้พระจันทร์1พระอาทิตย์1ไม่ใช่นะ
เราสามารถที่จะเล่นแบบว่าเราใช้ไพ่พระอาทิตย์สมมุติว่าครั้งแรกลุงแจกไพ่พระอาทิตย์ไปก่อนใช่ไหมศัตรูได้สแต็กไปแล้วตัวลุงเองเนี่ยก็ได้ชาร์จตัวพระอาทิตย์มา1 ใบใช่ไหมเสร็จปุ๊บครั้งที่2ตาที่2ลุงก็ใช้พระอาทิตย์อีกเนี่ยก็ใช้สมมติลุงใช้สกิลนี้พอลุงใช้สกิลนี้ไปปุ๊บรูปพระอาทิตย์ฝั่งลุงเนี่ยจะเป็น2ถูกไหมเป็น2แต่พระจันทร์ยังเป็น0เพราะลุงยังไม่ได้ใช้ท่าพระจันทร์เลยไม่ท่าพระจันทร์ลงธรรมศาสตร์นะท่าที่ใช้พระจันทร์นั่นแหละแล้วสมมติว่าครั้งที่3ลุงก็ยังใช้ตัวการ์ดพระอาทิตย์อีกพอลุงใช้ไพ่พระอาทิตย์ไปอีกเท่ากับว่าไพ่ที่ลุงชาร์จลุงชาร์จพระอาทิตย์มา3แล้วใช่ไหมพระจันทร์เป็นเท่าไหร่0เหมือนเดิมยังไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าลุงยังไม่ได้ต้องการจะล้างไพ่ลุงก็เก็บไปก่อนแต่ทีเนี้ยเวลาก็เมื่อไหร่ก็ตามเลยนะที่เรามีการใช้ไพ่ซันและมูนคือพระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยไอฝั่งชาร์จเรามันขึ้นเลขเมื่อไหร่ไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์1พระจันทร์1พระอาทิตย์3พระจันทร์1ไม่รู้ขอให้มันมีเลขทั้ง2ใบมันจะไพ่2ใบเนี้ยมันจะรวมร่างกันแล้วมันเกิดเป็นไพ่ชนิดใหม่ขึ้นมาที่มีชื่อว่าทไวไลท์หรือไพ่สนธยาการชาร์จนะครับการชาร์จไพ่พระอาทิตย์และพระจันทร์ไม่จำเป็นต้องเท่ากันระหว่าง Sun and Moon หรือพระอาทิตย์กับพระจันทร์เราสามารถให้ใบไหนชาร์จเท่าไหร่ก็ได้แต่เมื่อไรก็ตามที่ไพ่มันมีตัวเลขชาร์จทั้ง2ใบมันจะรวมเป็นทไวไลท์ทันทีเข้าใจง่ายแล้วใช่ไหมทีเนี้ยไอ้ไพ่ทไวไลท์เนี่ยมันต่างกับไพ่ธรรมดายังไงไพ่ทไวไลท์มันจะคงอยู่2เทิร์นมันจะคงอยู่2เทิร์นในระหว่าง2เทิร์นเนี่ยคิดดีๆนะครับวางแผนดีๆว่าจะทำอะไรเพราะว่ามันให้ผลแค่2เทิร์นแล้วเราต้องไปเก็บชาร์จใหม่โดยการคงอยู่2เทิร์นของไพ่เนี้ยไพ่สนธยาเนี่ยไพ่ทไวไลท์มันจะมีหลักๆแล้วมันจะให้เอฟเฟกต์3อย่าง1เพิ่มดาเมจตามจำนวนที่ชาร์จอยู่ในไพ่ทไวไลท์คือยิ่งเรามีไพ่ทไวไลท์ชาร์จเลขสูงมันก็เหมือนกับสแต็กศัตรูเมื่อกี้แต่อันนี้เป็นสแต็กของเราเป็นฝั่งเจ้ามือแล้วทไวไลท์เราชาร์จเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดาเมจแรงขึ้นไปถึง225%อะไรเงี้ยดาเมจแรงได้ขนาดนั้นเลยนะครับข้อที่2สกิลที่เมื่อใช้แล้วจะเพิ่มสแต็กไพ่ศัตรูคือพูดง่ายเมื่อกี้ลุงบอกว่าไพ่ซันใช่ไหมไพ่ซันเวลาเราปาไปแล้วมันจะสแต็กศัตรูถูกปะเวลาเราใช้สกิลเวลาเราอยู่ในโหมดทไวไลท์เมื่อไหร่นะไพ่เราเป็นทไวไลท์ปุ๊บเราใช้สกิลที่เป็นซันไพ่ซันเนี่ยใส่ศัตรูนะครับจำนวนไพ่มันจะคูณ2ลุงยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นสมมุติว่าสกิลนี้ Spectral Sweep ในเวลาปกติเราเคลื่องไพ่ออกไปหาศัตรูมันจะเพิ่มไพ่ให้ศัตรู1ใบแต่ถ้าเราอยู่ในโหมดทไวไลท์เมื่อไหร่นะเวลาเราเคลื่องด้วยสกิลเนี้ยมันจะกลายเป็น2ใบศัตรูจะสแต็ก2ไม่ได้สแต็ก1แบบนี้แล้วอันเนี้ยเวลาอยู่โหมดทไวไลท์เราจะเคลื่องไพ่ได้เยอะขึ้นนะครับและข้อสุดท้ายเพิ่มสแต็กไพ่สูงสุดคือแม็กแคปของไพ่จากตอนแรกที่ลุงบอกว่าแต่ละตัวมันแม็กสุดแค่10ใช่ไหมมันจะกลายเป็น20ถ้าเราอยู่ในโหมดทไวไลท์เท่ากับว่าพอเราอยู่ในโหมดทไวไลท์เราแจกไพ่ให้ศัตรูได้มากขึ้นแล้วศัตรูเนี่ยถือไพ่ได้มากขึ้นถือจาก10กลายเป็น20ทีเนี้ยพอเวลาเราใช้ดาเมจนะครับเพื่อล้างไพ่ลองนึกภาพเอาหนักขนาดไหนมันหนักมากเลยนะเห็นไหมเพราะนั้นเวลาเราเข้าโหมดไพ่ทไวไลท์เราเนี่ยสามารถจะวางแผนการใช้สกิลต่างๆเพื่อรีดดาเมจสูงสุดยังไงก็แล้วแต่เราเลยเช่นเราจะเพิ่มจำนวนสแต็กไพ่ใส่ศัตรูตอนอยู่ในโหมดทไวไลท์หรือว่าเราจะใช้สกิลแรงๆอัดไปเลยก็ได้เพราะงั้นเนี่ยเราต้องบริหาร AP ให้ดีๆนะครับไอตอนที่เราแจกไพ่ในตอนแรกเนี่ยก็ให้เลือกสกิลที่ว่าใช้ AP น้อยๆเป็นการเก็บสแต็กมาแล้วเก็บเหลือ AP มาเพื่อใช้ตอนเราเข้าทไวไลท์อย่างเงี้ยมันก็จะเข้าใจง่ายใช่ไหมเป็นการแจกไพ่เขาไพ่เราพอชาร์จเต็มมีเลข2เลขขึ้นในไพ่2ใบมันก็รวมกันเป็นไพ่สนธยาหรือไพ่ทไวไลท์เห็นไหมมันเหมือนจะเข้าใจยากแต่มันจริงๆมันเข้าใจไม่ยากนะครับเรื่องที่ต้องพูดถึงเมื่อทำการชาร์จไพ่ซันหรือไพ่มูนนะครับคือการที่เราได้ AP กลับมาโดยที่ตัวเกมมันระบุไว้ว่าถ้าเราชาร์จไพ่ซันไว้แล้วเนี่ยเราจะได้1 AP ตามจำนวนไพ่ที่เราล้างเข้าใจคือ
ถ้าบนหัวศัตรูมีสแต็กไพ่อยู่เท่าไหร่เราจะได้ AP ตามนั้นเมื่อเราล้างไพ่ซึ่งเราล้างไพ่ด้วยไพ่มูลถูกไหมและอีกแบบหนึ่งครับถ้าเราเก็บชาร์จด้วยมูลก่อนพระจันทร์นะเราจะได้1 AP ตามจำนวนไพ่ที่เราแจกถ้าเราใช้สกิลที่แจกไพ่ได้เยอะเท่าไหร่เราจะได้ AP ตามนั้นจำนวนไพ่ที่แจกไปแปะสแต็กบนหัวศัตรูนั่นแหละเราจะแจกไพ่ด้วยไพ่ซันถูกไหมเท่ากับว่าเราชาร์จมูลมาก่อนแล้วเราใช้ไพ่ซันที่มีสแต็กเยอะเท่าไหร่เราก็ได้ AP ตามนั้นแหละอีกเรื่องหนึ่งครับการจะทำดาเมจตอนเข้าโหมดทวายไลท์ไปแล้วเนี่ยจะด้วยการชาร์จพระอาทิตย์ก่อนหรือจะชาร์จด้วยพระจันทร์ก่อนมันก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของเราสามารถออกแบบการเล่นของเราเองได้เลยและจำนวน AP ที่ได้เนี่ยมันก็สามารถแตกต่างกันได้ตามส่วนประกอบหลายๆอย่างเช่นสกิลที่เราใช้เพื่อสแต็กไพ่เพราะแต่ละสกิลเนี่ยมันแจกไพ่ไม่เท่ากันหรืออาวุธที่มีทักษะพิเศษที่สามารถเพิ่มจำนวนไพ่ที่แจกได้หรือแม้แต่ศัตรูที่ติดสแต็กอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะได้รับไพ่น้อยลงตามเงื่อนไขสกิลนั้นๆเช่นเดียวกันครับไม่งงเนาะทีนี้เดี๋ยวลุงพาไปดูเพิ่มเติมยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะครับอย่างบางสกิลเนี่ยอย่างอันนี้เป็นสกิลแรกที่เราได้มาเลยมีชื่อว่า Focus Foretell Focus Foretell มันจะเวลาเราแจกไพ่เนาะมันจะทำดาเมจแหละมันจะทำดาเมจตัวเดียวนะครับทีเนี้ยพอเวลาเราแจกไพ่ในตอนแรกปกติแล้วอะถ้าศัตรูมีไพ่อยู่ในมือมันจะแจกให้เพิ่มแค่2ใบแต่ถ้าเราเพิ่งไปปะหน้ากับศัตรูแล้วเราสู้กับมันครั้งแรกเลยเนี่ยเราจะแจก5ใบเพราะว่าในสกิลนี้มันบอกว่าจะให้2ใบนะแต่ถ้านายไม่มีไพ่ในมือเป็น0เลยเนี่ยนายไม่มีไพ่เลยเราจะแจกเพิ่มอีก3ใบเท่ากับศัตรูที่เราเจอครั้งแรกพอเราเคลื่อนสกิลนี้ใส่ปุ๊บมันจะสแต็ก5เลยอย่างเงี้ยแต่ละสกิลมันสแต็กไม่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยให้ดูสกิลให้ดีๆนะครับว่าแต่ละตัวเราจะใช้อะไรสแต็กอะไรยังไงนะครับก็ดูจากสัญลักษณ์แล้วก็ดูจากจำนวนไพ่อย่างเนี้ยเซลลิงบอลเนี่ยก็จะแจก5ใบแต่พอเราอยู่ในโหมดทวายไลท์เมื่อไหร่แล้วเราไปใช้เซียริงบอลมันจะแจก10ใบมันจะแจกดับเบิลเลยแจกคูณ2เลยนะครับอย่างนี้เป็นต้นไม่งงนะโอเคทีนี้มันมีเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมนิดหนึ่งแล้วกันดูจากการจัดสกิลของลุงเนี่ยนะครับนี่เป็นสกิลที่ในช่วงเริ่มต้นลุงแนะนำช่วงเลเวลประมาณลุงเนี่ยประมาณ25-30เนี่ยลุงแนะนำนะครับสังเกตว่าลุงจะจัดสกิลให้มันมีทั้งพระจันทร์กับพระอาทิตย์รวมกันเห็นไหมเพราะว่ามันจะต้องแจกไพ่ให้เขาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใช้พระจันทร์ในการจัดการล้างไพ่แล้วทำดาเมจและอย่างหนึ่งเวลาเรามีพระจันทร์กับพระอาทิตย์เนี่ยเวลาเรามีไพ่ของเราเองเราต้องชาร์จใช่ไหมมันก็มีทั้งชาร์จทั้งพระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์ไม่ใช่ว่าใครก็ไปเอาพระจันทร์มาอย่างเดียวเอาพระอาทิตย์มาอย่างเดียวก็พังนะฮะส่วนการที่ว่าเราจะเอาสกิลที่มันฮีลได้อย่างเงี้ยมาด้วยหรือเปล่าแล้วแต่เราวางตำแหน่งว่าอยากจะให้ CL เป็นซับหรือเป็นกึ่งซับหรือจะเป็นดาเมจล้วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่เราเลยทีนี้มันจะมีสกิลที่ลุงแนะนำเวลาแจกไพ่อ่ะลุงแนะนำสกิลนี้การ์ดวีเวอร์มันจะแจกไพ่ให้กับศัตรูเนี่ยทุกตัวเลยถ้าเป็นสกิลตอนแรกอ่ะมันจะแจกแค่ตัวเดียวใช่ป่ะมันแจก5ใบแต่มันแจกตัวเดียวนะครับแต่ว่าไอ้อันเนี้ยมันจะแจกให้กับทุกตัวเลยเหมือนกันเนาะซึ่งมันดีนะครับแล้วก็เราสามารถเล่นเทิร์นต่อไปได้เลยแจกเสร็จปุ๊บเราสามารถใช้เทิร์นได้อีกเทิร์นหนึ่งเพราะนั้นเนี่ย CL เป็นตัวที่ค่อนข้างใช้ AP เยอะนะครับอะไรที่เป็นพิกทอสหรือลูมิน่าที่เพิ่ม AP ให้กับ CL อ่ะก็ใส่ไว้อันนี้เป็นคำแนะนำแบบเบื้องต้นแล้วกันเพราะว่าจะต้องแจกไพ่บ่อยนะครับแล้วก็ใช้สกิลบ่อยเป็นตัวที่พึ่งพาสกิลเยอะเพราะฉะนั้นการอัพ AP เยอะๆก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับทีนี้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของอาวุธของ CL อ่ะดูด้วยนะครับว่ามันให้ผลอะไรมันจะมีอาวุธที่มันเป็นธาตุนะครับกับเป็นอาวุธที่มันไม่มีธาตุเห็นไหมลุงอาจจะยังมีอาวุธน้อยนะครับแต่ว่าให้เข้าใจว่าแต่ละอาวุธมันก็มีเงื่อนไขในการใช้งานไม่เหมือนกันอย่างชาชั่นอย่างเงี้ยไอตัวเนี้ยอ่านว่าชาชั่นหรือชาทิออนไม่รู้แหละเอาเป็นว่าตัวเนี้ยมันให้ธาตุนะครับที่เป็นธาตุความมืดดาร์กไอรูปนี้เป็นรูปดาร์กนะไอเป็นรูปที่เป็นสีม่วงจันเซียวเนี่ยลุงใช้อันนี้อยู่เพราะอะไรเพราะว่าเวลาลุงใช้สกิลที่เป็นพระอาทิตย์เนี่ยมันจะแจก10ใบเต็มแม็กเลยมันแจก10ใบเสมอเท่ากับว่าพอลุงใช้
อาวุธอันนี้ใช่ไหมแล้วลุงไปบวกกับสกิลการ์ดวีเวอร์ตัวนี้เท่ากับว่าเวลาลุงแจกไพ่ศัตรูเนี่ยลุงกดใช้สกิลนี้ทีเดียวศัตรูทุกตัวที่อยู่ในฉากมันจะได้คนละ10 ใบหมดเลยนั่นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าเวลาเราจะเลือกสกิลหรือว่าเราจะเลือกอาวุธพยายามดูด้วยว่าเราต้องการให้เป็นแบบไหนลุงต้องการให้แบบในเทิร์นเดียวของลุงเนี่ยลุงแจกไพ่ทีเดียวโป้งให้มันได้10 ใบทุกตัวไปเลยเวลาทำดาเมจจะได้ดาเมจหนักๆเต็มที่ไปนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะโอเคไม่น่าจะเข้าใจยากหรือว่าเข้าใจยากอยู่ก็ไม่รู้ก็ลองมาคอมเมนต์ดูแล้วกันประมาณนี้ครับเกี่ยวกับเซียลก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยน่าจะเข้าใจหรือว่าเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วนะฮะยังไงก็ฝากกดปักตะไคร้ให้กับลุงซะหน่อยถ้าชอบนะครับหรือคิดว่ามันมีประโยชน์หรือว่าถ้าคิดว่ามีอะไรจะเสริมหรือว่าจะแชร์เพิ่มเติมก็มาใส่ไว้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Uncle Gag ลุงกากนักสำรวจคลิปนี้ของ CL ขอลาไปก่อนครับผมไปละบ๊ายบาย